โอ้ลืมตาขึ้นก็เห็นช้างแล้วครับผมชื่อลุนสารงามครับแต่ชาวบ้านเขาเรียกแต่ตาหนุยตาหนุยชื่อจริงชื่อลุนนามสกุลสารงามเกิดมาก็ปู่ย่าตาทวดเขาก็มีช้างแล้วพอรู้ภาษาก็พอรู้ขี่ช้างได้ก็อายุแค่6-7ปีเนี่ยขี่ช้างไปเลี้ยงแล้วไปกับพ่อคนเลี้ยงช้างเนี่ยผูกพันกันเหมือนกับช้างก็เหมือนลูกอ่ะตัวเขาอายุเยอะกับเหมือนพ่อแม่เราล่ะเพราะเราเคยกินกับเขาลำบากก็อยู่ด้วยกันถ้าเขาก็อย่างมีงานเราก็เอาไปเขาไปแห่เราก็ได้เงินมาจุนเจือครอบครัวเรา